สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งนะครับกับเล่าเรื่องช่างเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวลดความดังของแอมป์กีตาร์แล้วกันนะครับลดความดังของลำโพงแอมป์กีตาร์นะครับไอตัวนี้อันนี้คือตัวต้านทานอลูมิเนียมว่าจะเอาไปใส่ดอกลำโพง8 โอห์มนะครับกับสายชุดสายเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันสามารถที่จะลดความดังของตู้แอมป์ได้ไหมเป็นการลดความดังของตู้แอมป์นะครับคือแอมป์กีตาร์ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเสียงมันดังมากแล้วถ้าเกิดว่าเปิดเล่นค่อยๆอย่างเงี้ยเปิดเล่นเสียงเบาๆเสียงมันก็จะออกมาไม่เต็มเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันสามารถที่จะลดความดังได้ไหมครับเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาทำการเชื่อมเดี๋ยวผมจะลองแค่ตัวเดียวก่อนนะอันนี้มีค่าที่มันเขียนไว้ก็คือ100 วัตต์8 โอห์มตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองทำตัวเดียวก่อนลองดูซิว่ามันใช้ได้ไหมว่ามันจะลดแค่ไหนนะก่อนที่จะทำ2 ตัวอันนี้ผมสั่งมา2 ตัวนะครับถ้าเกิดว่ามันยังดังอีกผมก็จะเอา2 ตัวเลยเดี๋ยวเราจะลองทีละตัวแล้วกันเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาลองดูสายก่อนนะอันนี้สายผมซื้อมาแค่เมตรเดียวนะครับสายเบอร์16นะก็ต้องวัดสายดูก่อนว่าสายมันยาวเท่าไหร่เอาตัวที่ไกลที่สุดก็ประมาณนี้แล้วก็จะเผื่อไว้หน่อยประมาณเท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวก็จะตัดสายผมซื้อมาแบบตัวสีดำกับตัวสีแดงนะแต่จริงๆแล้วไอตัวต้านทานตัวนี้มันไม่มีขั้วนะครับมันสามารถที่จะใส่ขั้วไหนก็ได้ผมก็เลยต้องอ้างอิงเอาว่าตัวสีแดงเป็นขั้วบวกตัวสีดำเป็นขั้วลบเอาไว้ใช้ในการอ้างอิงคราวนี้เมื่อวัดแล้วก็เดี๋ยวมาลองเชื่อมกันก่อนลวดเป็นลวดเบอร์16นะครับใช้สำหรับพวกสายลำโพงนะนี้ก็ลองเข้าสายเลยโอเคแน่นอนอย่างนี้คราวนี้เพื่อความเรียบร้อยก็ต้องใส่ปลอกให้มันด้วยอย่าลืมนะครับอย่าลืมใส่ปลอกนะอย่าว่าแต่ใครผมก็ชอบลืมเหมือนกันใส่ปลอกเนี่ยทำเสร็จทุกอย่างแล้วลืมใส่ไอ้ตัวนี้เป็นการทดลองนะครับแอมตัวนี้ผมซื้อมาแล้วผมไม่ค่อยชอบเสียงเท่าไหร่แถมดังด้วยก็เลยถ้าพังก็ซื้อใหม่เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็ทำการขูดนิดนึงเดี๋ยวไปลองก่อนนะครับว่ามันดังหรือมันเบาขึ้นไหมโอเคจากที่ได้นำไปทดสอบในส่วนของความดังเบานะมันลดได้แค่ประมาณสัก 10% ของความดังทั้งหมดนะเดี๋ยวผมก็จะลองเพิ่มไปอีกชุดหนึ่งให้มันเป็นคู่หนึ่งให้มันช่วยกันในการลดความดังโอเคเดี๋ยวเรามาต่อสายเพิ่มกันอันนี้ก็เท่าที่ลองแล้วก็ประมาณสักเสียงมันลดลงแค่ประมาณ 10% นะครับจากความดังนะนี่นะอันนี้แค่ต่อเหมือนกับขนานกันไปเฉยๆนะครับสมมุติว่านี่ขั้วลบนี่ขั้วลบนี่ขั้วลบนี่ขั้วบวกนี่ขั้วบวกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองมาติดตั้งบนลำโพงจริงกันจะใช้กาว2 หน้าแปะดูนี่ดำเข้าดำก็ได้นะจะลองใส่แน่นๆไว้ข้างหนึ่งก่อนนี่เป็นแค่การทดลองเฉยๆนะครับทีนี้เราก็มาสรุปกันนะในการที่ผมทำแบบนี้ถามว่าในความคิดผมเองเนี่ยถามว่าเสียงมันลดลงเยอะไหมผมให้ไม่เกินแค่ 10% นะครับสมมุติว่าเสียงมันดัง100เงี้ย
ถ้าเกิดเสียบตัวต้านทานตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็จะเหลือแค่ประมาณสัก90ไม่เกินนี้หรอกมันไม่ได้ลดแบบเยอะขนาดที่แบบว่าความดัง100ลด50อย่างนี้ไม่ใช่นะครับนี่ขนาด2ตัวนะถ้าเกิดว่าฟังอยู่ด้านหลังเนี่ยจะเห็นอยู่นะครับว่าความแตกต่างเนี่ยระหว่างเสียบกับไม่เสียบค่อนข้างที่จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนแต่เวลาอยู่หน้าตู้นะครับหน้าตู้นี่คือน้อยมากไม่เหมือนฟังจากด้านหลังตู้นะครับถ้าด้านหลังตู้นี่จะเห็นชัดเจนเลยว่าเสียงมันลดลงอันนี้ผมให้แค่ 10% แล้วกันนะครับในการลดความดังของเสียงอันนี้ก็เป็นการทดลองปรับดูว่าเผื่อว่ามันจะลดความดังของแอมป์ตัวนี้ได้บ้างเพราะแอมป์ตัวนี้มันเป็นแอมป์แค่20วัตต์นะครับแต่โคตรดังแล้วก็เวลาเปิดเนี่ยพวกแอมป์กีตาร์เนี่ยเวลาเปิดเสียงค่อยๆมวลมันจะออกมาไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่ต้องเปิดดังในระดับหนึ่งตัวนี้ถ้าจะให้ดังในระดับหนึ่งก็ต้องอยู่ที่ประมาณ8โมงแล้วกัน8 นาฬิกามันถึงจะเสียงจะออกมาค่อนข้างที่จะเต็มนะครับแต่ถ้าเล่นปกติถ้าอยู่ที่ประมาณสัก7โมงอย่างเงี้ยมันก็ดังนะถือว่าดังแอมตัวนี้ใครซื้อมาก็ให้ทราบไว้ว่าความดังมันค่อนข้างที่จะเยอะไม่เหมาะกับห้องเล็กๆแน่นอนแอมเครื่องนี้ส่วนหลักการทำงานอันนี้เท่าที่ผมคาดเดานะสมมุติว่าไฟจ่ายมาลำโพงเส้นขาวกับดำเนี่ยจ่ายมา100อาจจะมาแบ่งให้ไอ้นี่ให้สัก 10% และเข้าดอกลำโพงเนี่ย90%ผมว่าหลักการทำงานมันก็มีประมาณส่วนที่ว่าให้เทสเสียงเนี่ยอันนี้ผมลองแล้วถ้าเอาจากหน้าตู้เนี่ยก็คือแทบไม่ต่างกันเลยมันต้องลองของจริงนะครับมันถึงจะรู้ว่าความแตกต่างความดังของดอกลำโพงเนี่ยระหว่างใส่ตัวต้านทานกับไม่ใส่เนี่ยมันดังเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อแอมป์ลดวัตต์มาได้ก็ดีนะครับความคิดที่ผมซื้อแอมป์ตัวนี้มาเนี่ยก็คือว่ามันเป็นดอก12นิ้วดอก12นิ้วเนี่ยคือเป็นดอกที่ครบย่านของตัวกีตาร์นะมันจะทำให้เสียงมันใหญ่มันอะไรถ้าไปเทียบกับพวกลำโพงดอกเล็กๆเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ